สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่ซัมซุงไทยแลนด์ครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรานะอย่าลืมกดติดตามตอนนี้เลยครับเช็คอาการถ้าเป็นแบบนี้อยู่รีบหาใบชะพลูมากินเสียดายคนไม่รู้นะครับใบชะพลูเป็นยาใกล้ตัวที่หาง่ายมีสรรพคุณดีต่อสุขภาพมากมายอย่างไรก็ตามหากใช้ไม่ถูกวิธีก็จะเกิดผลเสียตามมานะครับการใช้งานที่ยอดเยี่ยมของใบชะพลูตามตำรับยาโบราณใบชะพลูมีรสเผ็ดเล็กน้อยมีรสเข้มข้นมีฤทธิ์อุ่นมีฤทธิ์ทำให้ท้องอุ่นนะครับยกเว้นเย็นและบรรเทาอาการปวดมักใช้รักษาอาการปวดกระดูกและข้อเหงื่อออกมากตามมือและเท้าการรู้วิธีใช้มันดีต่อสุขภาพมากมิฉะนั้นจะเกิดอันตรายได้ง่ายใบชะพลูเป็นยาใกล้ตัวที่หาง่ายมีสรรพคุณดีต่อสุขภาพมากมายนะครับจากการวิจัยทางการแพทย์สมัยใหม่พบว่าใบชะพลูมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียต้านการอักเสบและบรรเทาอาการปวดได้ดีในใบชะพลู100 กรัมมีสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายมากมายเช่นพลังงาน39กิโลแคลอรี่น้ำ86.5 กรัมโปรตีน4.3 กรัมไฟเบอร์2.5 กรัมแคลเซียม260มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์2ฟอสฟอรัส980มิลลิกรัมเหล็ก 4.1 มิลลิกรัมวิตามินซี34มิลลิกรัมรากของใบชะพลูมีสารเบนซินอะซิเทตส่วนใบและลำต้นมีสารอะคาลอยด์เบต้าแคริโอฟิลลีนนะครับด้วยคุณค่าทางโภชนาการดังกล่าวใบชะพลูจึงมีประโยชน์และนำมาใช้รักษาโรคต่างๆได้มากมายเช่นปวดหลังเข่าบวมชาเท้ารักษาอาการบวมน้ำแก้อาการเหงื่อออกมือเท้ามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาการปวดข้อเข่าเสื่อมแพทย์แผนปัจจุบันได้ศึกษาฤทธิ์ของใบชะพลูจากการวิเคราะห์ส่วนประกอบของใบชะพลูมีน้ำมันหอมระเหยและสารต้านอนุมูลอิสระมากมายที่พบมากที่สุดคือฟลาโวนอยด์อะคาลอยด์ฟลาโวนอยด์เป็นสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังสามารถยับยั้งไซโตไคน์ที่ก่อการอักเสบผ่านการปรับภูมิคุ้มกันในขณะเดียวกันก็ช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจนชนิดที่ 2ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่สร้างกระดูกอ่อนของข้อต่อจึงช่วยรักษาสุขภาพของกระดูกและข้อนะครับสารอะคาลอยด์ช่วยยับยั้งระบบประสาทส่วนกลางลดอาการปวดและอาการไม่สบายนอกจากนี้อะคาลอยด์ยังสามารถทำหน้าที่เป็นสารต้านการอักเสบที่มีประสิทธิภาพ3. วันนี้ผมนำมาฝากทุกคนการเยียวยาพื้นบ้านจากใบชะพลูนะครับรักษาอาการปวดข้อและกระดูกในสภาพอากาศหนาวเย็นใบชะพลู15 กรัมใบสดประมาณ 20-30 กรัมต้มน้ำ2 ถ้วยที่เหลือถ้วยดื่มระหว่างวันควรรับประทานตอนที่ยังอุ่นอยู่คือหลังอาหารเย็นนะครับหลักการรักษาแต่ละครั้งคือ10 วันนะครับการรักษาเหงื่อออกมากเกินไปในมือและเท้านะครับใบชะพลู30 กรัมล้างเสด็จน้ำต้มในน้ำ1 ลิตรประมาณ3 นาทีพอเดือดใส่เกลือเล็กน้อยผึ่งให้อุ่นแช่มือและเท้าเป็นประจำก่อนนอนทำต่อเนื่องกัน 5-7 วันยาสมุนไพรลดอาการเข่าบวมเจ็บปวดนะครับใบชะพลูใบโกรดจุฬาลัมพาไทยอย่างละ20 กรัมสดทั้งหมดล้างโขลกเติมน้ำส้มสายชูกลั่นร้อนคลุมแล้วทาเข่าที่บวมและปวดนะครับวิธีแช่เท้าด้วยใบชะพลูให้ได้ผลดีที่สุดนะครับเตรียมใบชะพลูประมาณ30 กรัมล้างใบชะพลูและเสด็จน้ำใส่ใบชะพลูที่ล้างแล้วลงในน้ำประมาณ1 ลิตรต้มส่วนผสมนี้ประมาณ 3-5 นาทีจากนั้นเติมเกลือเล็กน้อยลงในส่วนผสมนี้จนน้ำอุ่นจากนั้นแช่เท้าและมือของคุณต่อควรแช่จากน้ำอุ่นเป็นน้ำเย็นวันละครั้งและก่อนนอนเพื่อให้ได้ผลต้องทำต่อเนื่องกันประมาณ2 สัปดาห์หากคุณเลือกใบและเง่าของใบชะพลูที่แก่จัดจะได้ผลดีกว่าอย่างไรก็ตามจำเป็นต้องต้มน้ำให้นานขึ้นเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากสารอาหารในยาได้อย่างเต็มที่ใครควรระวังเมื่อใช้ใบชะพลูใครใช้ได้บ้างตามที่แพทย์ระบุไม่ใช่ทุกคนที่สามารถกินใบชะพลูได้บางรายไม่ควรรับประทานเครื่องเทศนี้เช่นผู้ที่มีอาการปวดท้องร้อนในปากท้องผูกผู้ที่มีอาการปวดท้องมักจะระคายเคืองต่อเยื่อเมื่อรับประทานอาหารร้อนเช่นใบชะพลูสำหรับผู้ที่มีอาการท้องผูกซึ่งมีอาการร้อนในการรับประทานใบชะพลูเข้าไปในร่างกายจะทำให้โรคแย่ลงดังนั้นหากกำลังประสบปัญหาโรคเหล่านี้อยู่ไม่ควรรับประทานใบชะพลูโดยเด็ดขาด
ใบชะพลูร้อน ดังนั้นหากหญิงให้นมบุตรใช้มากเกินไป อาจสูญเสียน้ำนมหรือเจือจางน้ำนมที่มีคุณภาพไม่เพียงพอ ผู้ที่มีอาการตัดร้อนแผลในปากรุนแรง และปวดท้องไม่ควรใช้ใบชะพลูเพราะจะทำให้อาการแย่ลงได้ 8. การรับประทานใบชะพลูมากเกินไป ประมาณ 100 กรัมต่อวัน อาจทำให้คุณมีปัญหาในการย่อยอาหาร เช่น อาหารไม่ย่อย ท้องอืด แสบร้อน กระลางอก การรักษาอาการปวดข้อด้วยใบกำลังโดยเฉพาะและการรักษาพื้นบ้านโดยทั่วไปมีข้อดีหลายประการ เช่น ความเรียบง่าย ง่ายต่อการปฏิบัติ และประหยัดค่าใช้จ่าย อย่างไรก็ตาม เพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพจำเป็นต้องใช้อย่างถูกต้องทำในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยปกติแล้วว่าจะใช้ได้ผลเฉพาะในกรณีที่ไม่รุนแรงเท่านั้น อาการปวดข้อเป็นเรื่องปกติมักเนื่องจากสาเหตุหลายประการ รวมถึงอายุ พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ดี การบาดเจ็บหรือผลกระทบจากโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูก การใช้ยาพอกจากใบกำลังจะช่วยให้อาการปวดดีขึ้นและลดระดับของอิทธิพลต่อการทำงานของมอเตอร์ ในกรณีที่มีอาการปวดร่วมกับบวม คุณควรใช้ใบชะพลูเท่านั้น ส่วนกรณีที่ปวดแน่หรือมีอาการตึงกดทับเส้นประสาทควรใช้ยาเส้นใบคั่วกับเกลือ 9. อาการปวดข้อเป็นเรื่องปกติมักเนื่องจากสาเหตุหลายประการ รวมถึงอายุ พฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ดี การบาดเจ็บหรือผลกระทบจากโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูก การใช้ยาพอกจากใบชะพลูจะช่วยให้อาการปวดดีขึ้นและลดระดับของอิทธิพลต่อการทำงานของมอเตอร์ ในกรณีที่มีอาการปวดร่วมกับบวม คุณควรใช้ใบแปะกล้วยเท่านั้น ส่วนกรณีที่ปวดแน่หรือมีอาการตึงกดทับเส้นประสาทควรใช้ยาใบชะพลูคั่วเกลือ สูตรสมุนไพรแช่ใบชะพลูในแอลกอฮอล์คุณสามารถใช้ทั้งต้นและรากของใบชะพลูแช่ในเหล้าขาว จากนั้นใช้นวดเบาๆในบริเวณข้อที่ปวด สูตรสมุนไพรใบชะพลูเพื่อรักษาอาการปวดข้อ เตรียมรากใบชะพลูประมาณ 200 กรัมและเหล้าขาว 50 มิลลิลิตร แช่รากของใบชะพลูในน้ำเกลือเจือจางประมาณ 10 นาที แล้วล้างน้ำให้สะอาดหลายๆ ครั้ง แล้วผึ่งให้เสด็จน้ำ ตัดรากของใบชะพลูเป็นท่อนสั้นๆ แล้วใส่ในโหลแก้ว เติมเหล้าขาวติดฝาแช่ไว้อย่างน้อย 1 เดือน ทุกครั้งที่ใช้ใบชะพลูเล็กน้อยแล้วทาที่ข้อต่อที่เจ็บปวดนวดเบาๆประมาณ 10 ขีดกลาง 15 นาทีทำซ้ำ1 ขีดกลาง 2 ครั้งต่อวัน จนกว่าอาการปวดจะหายไปอย่างสมบูรณ์ ข้อควรทราบเมื่อใช้ใบชะพลูเพื่อรักษาอาการปวดข้อครับ กลอุบายสำหรับรักษาอาการปวดข้อเข่าเสื่อมเป็นอุบายพื้นบ้านที่ง่าย ประหยัด หาง่าย และได้ผลในบางกรณีที่มีอาการปวดระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง อย่างไรก็ตาม คุณต้องใช้มันอย่างถูกต้องและอดทนเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้บรรลุผล นอกจากนี้เมื่อเราต้องการใช้สมุนไพรใดๆเราควรคำนึงถึงปริมาณและการใช้ความเป็นไปได้ในการโต้ตอบกับวิธีการรักษาอื่นๆ ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนตัดสินใจใช้วิธีการรักษาใดๆ นอกจากนี้การรักษาจากใบชะพลูสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อเข่าเสื่อมล้วนเป็นเคล็ดลับพื้นบ้านซึ่งไม่ได้พิสูจน์ว่าได้ผลในทุกกรณีสมุนไพรนี้ช่วยบรรเทาอาการเท่านั้นไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุของอาการปวดข้ออย่างแท้จริง ดังนั้นหากอาการปวดข้อหรืออาการต่างๆของคุณไม่ทุเลาลงหรือมีสัญญาณของการเจ็บป่วยที่รุนแรงขึ้นซึ่งส่งผลต่อกิจวัตรประจำวันของคุณควรพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสมยิ่งขึ้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องราวดีมีประโยชน์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับเรายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนไปทุกวันครับตอนนี้นะครับขอลาทุกคนผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็รอเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ